ถึงชั้น3แล้วเก็บใต้นั่งให้ยังสันมีปลาวะพี่น้องปลางี้จับทั้งที่ลงทั้งตามๆจะเหยียบหินสั้นปลาตะเพียนมันกัดบ่บกัดดอกจะมันยานคนตัวไปเร็วสนุกนั่งดีคือเหยียบเพียงผมก็นั่งคนเห็นในย่างไปปลาจีตื้นปลาเพิ่นเลี้ยงไว้มันถ่ายเงี้ยอยู่นั่นมันถ่ายเล็กน้อยตัวลงไปแล้วมันญาติกันญาติบ่ญาติก็อย่าไปใกล้เบิ่งหุ่นมีแต่ตัวใหญ่มีแต่แขวลำน้ำพุ่นน่ะพ่อดูว่าให้พ่อไปคิดดูพ่อเอ๊ะป้าจะสมโมไปเลยมันกับปลาตะเพียนกันนั่งเล่นอยู่นั่นล่ะน่าจังบ่เลิกจับปลาของดูจับได้บ่นี่ล่ะให้สั่นกว่าให้ตื่นกว่า